กผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่งานที่ฉลองมงคลสมรสวัดงานทางการในวันนี้นะครับระหว่างคุณสุดารัตน์สุรินทร์พลาวันและคุณเลี้ยงลืมนะครับเดี๋ยวโอกาสหลังจากนี้นะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้ามานั่งที่เก้าอี้ของเรานะครับเดี๋ยวพิธีการในช่วงนี้ของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับบรรยากาศสุดแสนพิเศษและบรรยากาศสุดแสนประทับใจกับบรรยากาศริมทะเลอันสวยงามของเราในวันนี้นะครับเชื่อว่าทุกท่านเองต้องการที่จะเก็บภาพความประทับใจและบรรยากาศดีๆของเราในค่ำคืนนี้เอาไว้อย่างแน่นอนในชีวิตประจำวันของเขาก็เป็นเรื่องที่มีความสุขได้เช่นกันครับในนามตัวแทนของเจ้าภาพครับต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานของทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้นะครับสวัสดีครับ